สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพันเมืองครับวันนี้ต้องขอบคุณเตและพงโมอีกครั้งครับผมที่จัดส่งพาวเวอร์แรงมารีวิวพาวเวอร์แรงจากทางร้านเตและพงโมครับผมส่งมาให้จากสัตหีบพุ่นละครับร้านเพิ่นอยู่สัตหีบพุ่นละครับอยู่ชลบุรีบาดล่องตัวนี้ล่องเบิ้งไอ้บ่าวเส้นต้องขอบคุณอีกครั้งนะครับเด้อเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ครับจะติดตั้งเทสลองเบิ้งครับได้แถมมาให้ลองเบิ้งครับรีวิวพาวเวอร์แรงครับผมจากเตลำโพงโม่ครับจะติดตั้งลองเบิ้งแล้วครับเทสลองเบิ้งจะแรงขนาดไหนครับผมนี่นะครับกำลังรีวิวลำโพงครับผมไปเลยได้มันดิพาวเวอร์เอาไปเอาดีไหมครับเพื่อนมาจากเมืองเลยกับนี่ครับเดี๋ยวว่าจะขึ้นไปครับเพื่อนซิมเลยครับอยู่เมืองเลยครับผมเป็นเดิมเอาดิผู้ใดสิเนี่ยเล่ครับกำลังติดตั้งลำโพงโอ้ยทั้งลำโพงทั้งเงินพาวเวอร์แรงจากเต้ลำโพงมูนแหละครับต้องขอบคุณอะไรนะครับเด้อเบาครับมีหอยเศร้าเพิ่นเขาห้องน้ำแล้วครับอันนี้พุ่มเศร้าครับประเทศนี้นั่นแหละเศร้าเสร็จละครับผมตัวนี้มันห่อนโคตรเตี้ยนมันหลายดอกมันหลายตัวจะเจ๊ไทยมันเดี๋ยวต้องการข้อยุติเพี้ยนนี่แหละครับติดตั้งลำโพงพร้อมพันเพิ่มความแรงกว่าเก่าครับผมสร้างมันเถอะสร้างเถอะมันจะดังใดก็สร้างมันติดสร้างเถอะคนงามเด็ดน้อยก็เด็ดเละเดี๋ยวเนาะมันเด็ดเละเก่งเพราะเราเอามันคิดตัวนึงฟังกันอันได้เขาอันได้แดงมีแดงแน่เนาะกินเข้าเอาออกสายหัวเสียงออกมาโอ้แย่หน่อยแม่นบ่วันเห็นนะกินเขาตัวนี้มาจากไหนนี่มาจาก power ดีมาเปิดออกลำโพงเทศเบิ่งกันจังไปหมุนกระไรเปล่าเพราะว่าพี่น้องคนมาหลายเป็นเรียนได้พร้อมจะเฉลิมยึดไปกันได้โอ้โอ้ยาวเลยเก่าที่สุดเลยงั้นเขามานี่เดี๋ยวหนูแต้ให้มาหรอน้องเวียนคือเงาเถอะที่นี่ผมก็เห็นได้ตัวเก่าอันตัวลำอันนี้ตัวลุงดวงอยู่กันบ่นี่
เลยเดี๋ยวเทสตัวเดียวกัน ตัวนี้บวกตัวนี้ลบที่มือจังเด้อ เดี๋ยวให้ตัว โอ้มันเนี่ยใส่ได้สีขาวนี่ลบบ่สีแดงบวกบ่มูลเขาแล้วมันก็ยังเนาะยังก่อนเอาละอีกตัวลองเทียบมึงจะละขานกัน เป็นยังล่ะว่าเอาบ่มันเด้อเดี๋ยวต้นแบบล้น เล็กมึงจะใส่ เครื่องแบบนี้ล่ะเฮา กันขีดเดียวก็พันก็ต้องขีดพัน มึงถือละคอจ้ะ ต้องขีดมึงกับมีทองเราบอกน้อง นี่แหละครับ มารีวิวพาวเวอร์แรงจากเตะลำโพงโม่ครับเดี๋ยวจะเทสเสียงกันแล้วครับเดี๋ยวกำลังใกล้จะแล้วนี่นะครับพาวเวอร์แรงเดี๋ยวนิดเดียวก็จะเสร็จแล้วครับ ครับกำลังร่วมด้วยช่วยกันครับกำลังเทสกันครับใส่อย่างว่าจะไหนครับกำลังเทสเสียงครับมาที่นี่ ซื้อถ่ายเนาะ อืม ทีเดียวซื้อถ่าย แล้วผมต้องขอบคุณพาวเวอร์แรงจากเตะลำโพงโม่นะครับเด้อแต่ผมบริเทศเสียงครับเพราะว่าไม่มีแนวเปิดเพลง ขอบคุณหลายครับขอให้กิจการร่ำรวยนะครับเด้อจากขอบคุณหลายครับเพราะเป็นทรงพาวเวอร์มาให้นะครับกำลังเทสเสียงกันครับทดลองเบิ่งแล้วครับผ่านแล้วนะผมต้องขอบคุณหลายๆนะครับเด้อครับแล้วสิเทสเสียงแล้วครับบัดที่นี่บริเปิดให้ฟังเลยครับจะทดลองเบิ่งแล้วครับผ่านอยู่ครับในงานแล้วมันจะมีฝาปิดอยู่ครับกับบริเอามาใส่ขอบคุณหลายๆครับเด้อที่ติดตามคนอีสานมาเมืองและทีมงานมาเตบ้านนะครับเมื่อนี้ได้บ่าวพุ่มบ่าวหอยนะครับเป็นทีมงานเศร้าครับผมหอย40หอย20เพื่อเขาแหละครับขอให้ยินดีไม่แห้งครับผมสวัสดีปีใหม่ไทยครับผมมื้ออื่นมวนๆกันครับผมสวัสดีครับ